ผมว่าการเป็นตัวของตัวเองนี่แหละคือมันเป็นเสน่ห์ที่ดีที่สุดแล้วแบมแบมเปลี่ยนไปเหมือนเป็นแบมแบมที่ไม่รู้จักเลยแล้วคนพวกนั้นเขาก็ออกไปหมดเลยแต่ว่ามันก็มีคนใหม่เข้ามาแทนที่แต่พอเราเป็นของตัวเองเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอผมสบายใจกับการเป็นตัวเองมากขึ้นนะคนใหม่เขาก็จะเข้ามาเยอะขึ้นจนแบบว่ามันไม่เห็นที่ว่างของคนเก่าที่ออกไปแล้วครับผมว่ามันเป็น chapter ใหม่ที่แบบเริ่มต้นที่แบบว่าดีอะครับผมแฮปปี้มากๆเลยก็ใช่ครับยังไม่ได้หยุดเลยจริงๆแฮปปี้ครับผมก็รู้สึกว่าผมกลับมาพร้อมกับหลายๆสิ่งที่แบบว่าแบบเราอยากให้โลกอยากให้ประเทศไทยได้เห็นมานานแล้วใช่ไหมครับผมแล้วกลับมารอบนี้แล้วแบบเหมือนได้เอาไอ้ก้อนเนี้ยให้ทุกคนได้เห็นสักทีมันก็แบบสบายใจดีครับผมแล้วก็พอได้เห็นฟีดแบ็กหลายๆอย่างแบบว่าที่แบบมันดีกว่าที่ผมแบบว่าหวังเอาไว้ครับผมกลับมาแบบเนี้ยก็เหมือนได้กำลังใจครับผมผมว่าไม่รู้สิผมว่ามันก็น่าจะสนุกในอีกแบบหนึ่งดีนะผมคือรู้สึกว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าเลข3เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผู้ชายแต่ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันดีที่สุดยังไงผมว่าคือที่ผมได้ยินมาบอกว่าเลข3เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบว่า stable มากที่สุดทั้งเรื่องแบบว่าจิตใจความคิดแล้วก็แบบว่าเรื่องสภาพแวดล้อมทุกอย่างครับผมที่เราตั้งใจทำมันมาตลอดตอนเลข2นะครับผมแล้วพอเข้าเลข3เนี่ยมันจะแบบว่าดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูครับผมว่าเลข3น่าจะเป็นจุดพีคในหลายๆอย่างของชีวิตผมนะผมแค่รู้สึกว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมแบบว่าแบบจะรู้สึกมีความเหมือนอยากลองทำแบบคนนู้นอยากลองทำแบบคนนี้กลัวในหลายๆเสียงเลยครับว่าแบบถ้าเกิดเราทำอันนี้มันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอมันมาไปแล้วผ่านมาทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าการเป็นตัวเองมันดีที่สุดครับผมซึ่งผมว่าถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่กดดันก็จริงแล้วก็แบบรู้สึกมันหาตัวเองไม่เจอผมแต่ว่าเพราะเวลาพวกนั้นแหละครับมันเลยแบบว่าเป็นแบมในวันนี้แล้วก็แบบว่ากล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันอาจจะดูขัดกับโลกแบบวัฒนธรรม K-pop หรือว่า T-pop เกินไปหน่อยนิดนึงแต่ว่าผมว่าเพราะว่าเรามีความคิดแล้วก็มีความอยากทำอะไรที่มันนอกกรอบอะครับผมและพอเราได้ทำมันก็สนุกใช่ไหมครับก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นแบบพลังชีวิตที่แบบว่าทำให้แบบมันผ่านเรื่องกดดันมาทุกอย่างได้ครับผมเพราะว่าเราอยากที่จะออกนอกกรอบแล้วทุกคนยอมรับได้ครับผมก็คือแบบว่าอยากที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับการที่แบบว่าจะโชว์ลุคใหม่ที่แบบมันเป็นมากกว่าไอดอลแล้วมีความเป็นอาร์ติสต์เข้าไปเนี่ยแล้วก็แบบถ้ามองเป็นจัสตินบีเบอร์ครับเขาก็แบบเดบิวต์ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมกว่าเขาจะแบบว่าตัดภาพเด็กของเขาให้หมดได้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วเขาก็แบบต้องโดนแบบว่าหลายๆความคิดเห็นจากคนรอบตัวเขาใช่ไหมครับผมว่าอัลบั้มนี้มันเป็นอัลบั้มที่แบบผมอยากที่จะแบบสละภาพเด็กสักทีครับผมถึงแบบเขาจะมองผมเป็นลูกเป็นเด็กยังไงก็ตามแต่ว่ายังไงผมว่าสักวันหนึ่งคือแบบผมใช้เขามองผมเป็นเด็กแบบแบบในแบบว่าฉบับ17 18ไม่ได้อะครับผมคือผมเลยอยากให้แบบว่าอยากให้เขาเนี่ยอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันกับเราหน่อยตอนนี้ไม่ใช่แบบว่าภาพแบบว่าติดอยู่กับแค่อดีตอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้แบบว่ายอมรับในแบมตอนนี้หน่อยประมาณนั้นครับผมซึ่งอัลบั้มนี้ผมว่ามันทำได้ดีมากเลยนะผมว่าตั้งแต่เริ่มโซโล่มาเนี่ยตอนอยู่ก็7นะครับผมก็จะแบบว่าเป็นเด็กแบบว่า energy มากๆใช่ไหมครับผมซึ่งเวลาผมไปไหนไม่ว่าจะเป็นออกรายการหรือว่าการอยู่บนเวทีหรืออย่างเงี้ยคือผมรู้ว่าทุกคนเขาคาดหวังแบบเสียงหัวเราะจากผมกับการที่แบบผมต้องแบบว่าแบบทำตัวให้ดูตลกแบบว่าแบบต้องเป็นคน energy เยอะต้องแบบว่าพูดเยอะๆแบบว่าให้แบบว่าเขา enjoy ใช่ไหมครับผมแต่ว่าหลังจากเริ่มโซโล่มาเนี่ยผมรู้สึกแบบเราไม่ต้องเป็นในแบบที่เขาอยากเห็นก็ได้ลองเป็นของตัวเองดูแล้วถ้าเกิดเราเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนนั้นก็คล้ายๆตอนนี้ครับคือแบบก็จะมีเสียงหลายๆอย่างว่าแบบแบมเปลี่ยนไปแบมนู่นเหมือนเป็นแบมที่ไม่รู้จักเลยแล้วคนพวกนั้นเขาก็ออกไปหมดเลยครับผมแต่ว่ามันก็มีคนใหม่เข้ามาแทนที่แต่พอเราเป็นของตัวเองเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอผมสบายใจกับการเป็นตัวเองมากขึ้นนะคนใหม่เขาก็จะเข้ามาเยอะขึ้นจนแบบว่ามันไม่เห็นที่ว่างของคนเก่าที่ออกไปแล้วครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับผมก็คือพอเราทำอัลบั้มไทยลองท
ถ่ายมิวสิกวิดีโอใหม่ๆที่แบบมันอาจจะแบบนิดนึงครับผมแต่แบบเนี่ยครับมันก็เป็นการคัดคนออกใครที่อยู่ได้ก็คือคนที่คือผมจะเรียกว่านั้นคือคนของเราจริงๆแต่ใครที่ออกเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยก็เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนของเราแต่แรกอยู่แล้วก็ได้ครับผมแต่ฟีดแบ็กคำชื่นชมส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากแฟนคลับมันมาจากคนนอกใช่ไหมครับผมใช่ครับผมได้แบบว่ามันจะมีพื้นที่ที่แบบผมเข้าไปไม่ถึงนะแบบว่าแบบมันจะมีกรุ๊ปแชทที่แบบว่าแบบไม่สามารถสมัครได้ต้องตอบคำถามถึงจะเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าแบบผมก็ไปแบบ MV เราเนี่ยมันไปอยู่ในตรงนั้นด้วยแล้วก็มีคนแบบว่าแอบสื่อมาให้ผมฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมก็ฟังผมแบบเขาดูชอบกันนะครับผมก็แฮปปี้ครับเพราะว่าแบบผมว่ามันกลับด้านกันรอบเนี้ยแบบว่าอากาเซ่เขาก็จะมีความห่วงใช่ไหมแต่ว่าคนข้างนอกอะดูแบบ enjoy moment ตอนนี้มากๆเลยใช่ครับผมจริงมันก็ผ่านมาหลายอย่างนะผมก็แบบว่า up down หลายอย่างเนี่ยแต่ผมว่าการที่ผมจะตัดสินใจทำทุกอย่างรอบเนี้ยมันคือหลังจากจบอัลบั้มรอบที่แล้วครับผมที่แบบมันจะมีช่วงที่ผมดิ่งแล้วมันดิ่งเยอะที่สุดในชีวิตผมเลยครับผมแต่พอผมกลับมาได้เนี่ยผมแบบว่าเราจะต้องกลับมาได้ด้วยการแบบว่าไม่ได้แบบว่ากินยาช่วยหรืออะไรเลยนะครับผมก็คือแบบว่าตัวเองล้วนๆผมก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าจะไม่ดิ่งอีกอะมันต้องเป็นตัวเราจริงๆเราต้องทำอะไรที่เราอยากทำจริงๆไม่ได้แบบว่าทำในสิ่งที่คนอยากเห็นแล้วครับผมประมาณนั้นครับแสดงว่าเวอร์ชันตอนนี้เขามีความสุขที่สุดมีความสุขที่สุดแล้วครับผมแล้วก็รู้สึก stable มากที่สุดด้วยครับผมคือแบบถ้าอยากยิ้มก็ยิ้มถ้าไม่อยากยิ้มก็ไม่ยิ้มอะไรดีอะไรไม่ดีผมก็พูดตรงๆผมว่าดีกว่าผมใครรับได้ก็รับครับผมใครรับไม่ได้ก็ไปก็ช่างไม่รู้ว่าแบบก็ไม่ได้เขาไม่ได้เจ้าของชีวิตผมครับผมนั่นน่ะสิอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเราในอายุ18ตอนนี้หรอครับผมไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมว่าผมก็คงอยู่ทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับ entertainment ด้วยไหมครับผมอาจจะแบบเปิดสตูดิโอสอนเต้นอยู่ก็ได้นะก็ไม่แน่ใจอะครับผมหรือไม่ก็อาจจะแบบอยู่ตรงแบบว่า interior designer เลยจริงๆก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นฝันแรกของผมอยู่แล้วครับผมไม่รู้ผมอาจจะเดบิวต์กับ Grammy ก็ได้มั้งทีป๊อปแต่แรกก็ใช่ครับผมก็รู้สึกดีนะครับผมว่าแบบคือมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆเราได้โอกาสนี้เพราะว่าชื่อเสียงของเราหรืออะไรครับผมเพราะว่าแบบการที่คุยกับคนที่เขาชวนเราไปที่ตรงนั้นจริงๆตั้งแต่ตอน MBA Halftime Show แล้วก็แบบอย่างราชมังที่จัดไปกับแบบหลายๆงานที่แบบว่าดูไม่น่าจะเป็นพื้นที่ของศิลปิน K-pop สักเท่าไหร่ครับผมซึ่งคนที่เขาชวนไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าชอบความสามารถของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งถ้าเกิดเราได้โอกาสนี้ด้วยความสามารถเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำโอกาสนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็แบบต้องทำให้คนของเราเขารู้สึกภูมิใจจริงๆครับผมแล้วก็แบบพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีแต่แฟนคลับใช่ไหมครับผมแล้วบางทีเขาจะ question ก็แบบK-pop มาตรงนี้ทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่งพอไปแล้วผมต้องทำให้เขาเห็นว่าแบบเรามันมากกว่านั้นนะแล้วเราต้องทำให้เขายอมรับเราด้วยเวลาแค่แบบ3นาทีหรือว่าแบบอย่างมากก็แบบว่า10นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตั้งแต่มันจะมี mindset นี้ตั้งแต่ตอน MBA จนถึงล่าสุดก็คือ Vatican เนี่ยแหละครับผมซึ่งพอทำมันออกมาแล้วเนี่ยแบบตอนเดินลงเนี่ยจากที่เขาไม่สนใจเขาก็จะเดินเข้ามาหากันอะไรเงี้ยผมซึ่งก็ถือว่า success ละกันครับผมคือผมไม่เคยคิดว่าแบบอะไรทั้งหมดนี้คือคู่แข่งของผมเลยนะครับผมแบบว่า K-pop ก็เป็นเพื่อนผมหมดแบบเล่านี้ T-pop มาก็น้องๆผมหมดอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วพี่ๆผมด้วยพี่ๆนักแสดงด้วยอะไรด้วยคือผมไม่เคยคิดจะแข่งกับใครอะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะรักษาแบบว่าจุดของเราด้วยครับผมก็แค่ทำตามซิสเต็มของผมไปเรื่อยๆอยากแหวกแนวก็แหวกทำอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพอผมไม่แข่งกับใครมั้งมันเลยไม่มีใครแบบว่ามันจะดูหน้าหมันไส้ไหมเนี่ยแต่ว่าอันนี้คือมีสิ่งที่แบบว่าหลายคนบอกผมมาแล้วว่ามันเป็นคำที่ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองนิดนึงนะครับเขาบอกว่าระหว่างทางที่ผมมาเนี่ยคือสปอตที่ผมอยู่มาตลอดนะผมก็จะแบบว่าเห็นหลายๆคนในช่วงนั้นใช่ไหมครับผมทั้งวงการ K-pop T-pop อย่างเงี้ยแบบตอนนี้คนนี้ขึ้นนะตอนนี้คนนี้กำลังมาแรงนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมแต่แบบมันจะมีการเปลี่ยนเจเนอเรชันตลอดเลยครับผมแต่อย่างนั้นสิ่งนึงที่ผมรู้สึกก็คือ
ไม่เคยมีใครมาแทนที่เป็นแบบสักรอบเลยอะครับผม ครับผมซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมอยู่เหนือเขาหรือยังไงนะแต่คือแบบเคยเห็นขาลงผมไหมอะ ภูมิใจในตัวเองนะคะ ภูมิใจครับผมก็จริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าผมทำได้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าผมว่าการเป็นตัวของตัวเองนี่แหละคือมันเป็นเสน่ห์ที่ดีที่สุดแล้วคนดูถึงตอนนี้เขาจะไม่เข้าใจแต่สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจครับว่าการเป็นตัวเองของผมเนี่ยมันทำให้แบบว่า stand out ในแบบว่าวงการบันเทิงของทั้ง K-pop แล้วก็ T-pop ทุกๆอย่าง35ครับ35มันอีก7 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้สิผมไม่แน่ใจครับผมเพราะว่าผมตั้ง35ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ถึงตอนนี้แล้วอะครับผมไปตอนนั้นผมอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกปักหลักกับ35อยู่นะครับผมทำอะไรอยู่แล้วครับผมกำลังเตรียมคอนเสิร์ตอันสุดท้ายนะครับผมหรือไม่ก็หรือแบบอาจจะแบบเกษียณแล้วอาจจะแบบว่าพักแป๊บนึงครับมั้งครับแบบว่าอาจจะไม่อยู่ในที่ชุลมุนหน่อยผมว่าอาจจะแบบว่าไปเดินสายรอบโลกแบบว่าชิลๆได้รับประสบการณ์ใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือไม่ก็อาจจะกลับมาอยู่กับคุณแม่ก็ได้ใครจะไปรู้ครับผมคือแบบว่าชดเชยเวลาที่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ไปอะไรประมาณนั้นครับผมเกษียณอาจจะแบบว่าในเรื่องด้านดนตรีมั้งแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่อยากทำนะครับผมแบบถ้าพูดถึงโรลโมเดลผมอย่างคุณฟอเรลอย่างเงี้ยเขายังไม่เกษียณหรอกแต่ว่าแบบเขาทำหลายด้านมากๆเลยครับผมก็แบบถ้ามีโอกาสดีๆผมว่าแบบอาจจะแบบเข้าไปช่วยงานคนนู้นหรือแบบอาจจะแบบมีน้องๆทีป๊อปที่ผมทีป๊อปหรือเคป๊อปก็ตามที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าแบบอาจจะไปโปรดิวซ์สัก1 เพลงให้เขาก็ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมหลังจากเกษียณแล้วผมไม่อยากวางแผนผมอยากให้มันทำตัวเองเหมือนเป็นลมอะครับผมให้มันพัดไปเรื่อยๆแล้วมันจะพัดผมไปอยู่ตรงไหนก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วกันครับ เหมือนเป็นกำลังหาชีวิตบางส่วนอยู่เลย ไม่นะผมก็แบบอยากลองใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องวางแผนบ้างเพราะว่าแบบชีวิตผมมันต้องแบบว่าวางแผนแล้วก็ต้องทำทุกอย่างตามไทม์ไลน์ตลอดเลยอะครับผมแบบปีหน้าผมก็รู้ว่าผมต้องทำอะไรแล้วปี 2027 ผมก็รู้ว่าผมต้องทำอะไรอยู่ตอนนี้ซึ่งแบบมันดูไม่ค่อยมีอิสระสักเท่าไหร่ผมอยากแบบปล่อยไป ใช้ชีวิต ใช่ครับผมใช่ครับผมอยากไปอยู่แบบว่าอีสานจริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆเลยว่าผมคือแบบไม่ต้องมีเขยอีสานก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าภาคอื่นน้อยใจแล้ว แต่แบบผมอยากที่จะแบบไปใช้ชีวิตที่อีสานจริงๆสักรอบหนึ่งผมอยากรู้ว่าแบบการกินของเขาคนของเขาตรงนั้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมอยากไปอยู่อีสานแบบ3 เดือนผมอยากอยู่เชียงใหม่สัก3 เดือนผมอยากแบบไปอยู่ใต้สัก3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยผมอยากลองจริงๆนะครับผมแล้วดูซิว่าลมผมมันจะพัดพาผมไปจบที่ภาคไหนแต่ผมจะไม่อยากอยู่ประเทศอื่นแล้วครับผมถ้าเกิดเกษียณผมจะอยู่ไทยนี่แหละครับจริงๆก็รู้สึกดีแล้วครับแบบผมรู้สึกว่าเราก็คนหนึ่งเราก็สามารถพูดในสิ่งที่เราอยากพูดได้อะครับผมแน่นอน เวลาลงผมก็แบบมีกังวลบ้างว่าแบบโอเคมันต้องมี2 เสียงแน่นอนเวลาผมลงอะไรแบบเนี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดเราไม่ลงแล้วเราไม่พูดเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกแบบว่าแบบ regret ทีหลังอะถ้างั้นก็ควรทำดีกว่าครับผมแล้วก็ยอมรับกับต้องรับได้กับเสียงแบบว่าที่มันจะลบๆหน่อยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าน่าจะลงทุกรอบนะก่อนลงผมจะถามตัวเองแล้วผมก็จะไต่ตองคำพูดตัวเองตลอดเลยนะครับแบบโอเคเราจะเป็นที่จะลงอันนี้จริงๆไหมถ้าเราไม่จำเป็นจริงเราผ่านได้ก็เราก็ผ่านมันไปแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบมันจะแบบว่าแบบอยู่ในจิตใจเราแล้วมันจะแบบวุ่นวายเราแล้วแบบเราจะรู้สึกเสียดายทีหลังมากๆเลยแบบทำไมไม่ลงไปตอนนั้นเนี่ยก็ควรลงไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกจริงใจมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่จริงใจแล้วก็ไม่เทคแคร์ความรู้สึกเราเนี่ยมันจะมีใครมาเทคแคร์ครับผมเพราะว่าเราก็รู้ตัวเราดีที่สุดแล้วครับผมบางทีผมลงค่ายยังงงเลยมีเรื่องอะไร จะมีแค่นั้นว่าแบบไม่ต้องเข้าไปดูเยอะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแบบรู้เท่าที่รู้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าพยายามจะรู้เยอะนะคือมันเปิดเข้าไปปุ๊บมันเห็นเลยผมก็รู้แล้วอ่ะผมก็อาจจะแบบบางทีผมอยากเปิดเข้าไปดูแมวเฉยๆแบบดูแมวน่ารักอะไรเงี้ยแบบฮิวใจตัวเองแต่พอดูแมวไปสักพักนึงถ้ามาอยู่ดีมันโยงกลับมาเรื่องชีวิตผมอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกเลยนะแบบเป็นศิลปินที่เล่นทวีตเก่งที่สุดในโลก
โปรโมทแอลบั้มไม่ต้องแล้วก็ได้ ผมพูดซ้ำมาเกือบจะ20 กว่ารายการ ไม่มีอะไรอ่อนเนี่ยแหละ นิ ยั ด ง นึ ไม่ ง มีไง ยังไม่มีเหรอผมเท่านิดเดียวพอนะครับผมเท่ามี 5 เพลงนะครับผมออกตั้งแต่ 10 ตุลาครับตอนนี้ก็มีมิวสิกวิดีโอ2 ตัวนะครับผมมีพี่ไทม์ไทยพี่เจฟแล้วก็พี่อิงค์วรันทรแล้วก็มีพี่นิชาเข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วยนะครับผมก็ว่างๆนะครับแบมผมเท่าอัลบั้มไทยครั้งแรกของผมครับจริงๆไม่ต้องเบลนเลยนะครับผมก็เป็นตัวของผมเองแบบอย่างพี่ไทม์ไทยกับพี่อิงค์อย่างเงี้ยตอนอัดเขาก็ดูตื่นเต้นกันใช่ไหมแต่ผมก็แบบว่าคือผมรู้สึกว่าผมจะให้อิสระอะครับผมถึงเขาจะมาร้องในสไตล์ที่มันเป็นที่เขาไม่ชินแต่ว่าเวลาผมตอนที่ผมคุมอัดอย่างเงี้ยผมก็จะแบบรู้สึกยังไงก็ร้องไปเลยไม่ต้องร้องตามเดโมที่แบบผมทำมาให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือร้องยังไงก็อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดตกหล่นอะไรเดี๋ยวผมก็แค่ขอแก้เพิ่มอะไรเงี้ยเขาก็จัดการของเขาเองหมดครับผมถ้าพี่เจฟคิดว่ามันดีแล้วมันก็ดีที่สุดแล้วอะครับผมไม่ควรแตะต้องงานของกันเองอย่างเงี้ยครับผมว่ามันดีมากเลยผมก็เลยแบบผมจะแก้ของเขาทำไมอะแบบเขาเป็นคนแต่งมาอะครับผมเสร็จแล้วก็แบบว่าแบบบท MV อะไรอย่างเงี้ยแบบตรงกลางมันก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกว่ามันจะได้เป็นบทนี้มาอย่างเงี้ยผมคือมันก็มีการคุยกับพุ่มกับเยอะใช่ไหมครับผมแล้วเราก็มีการถามทางนั้นด้วยแบบว่าโอเคถึงตรงไหนอะไรเงี้ยแบบมีติดอะไรหรือเปล่าในบทที่เราส่งไปเงี้ยเขาก็ไม่ติดอะไรเลยครับผมก็เลยแบบว่าก็ได้มาเป็นบทหนึ่งก่อนทีเนี้ยผมก็เกรงใจเขาที่หน้าเสร็จเฉยๆครับผมที่แบบว่าพุ่มกับก็เพิ่มมาเรื่อยๆแต่เขาก็โอเคหมดเลยเหมือนกันครับผมซึ่งก็เป็นจุดสำคัญมากๆเลยครับที่ทำให้MV รอบนี้มัน success มากๆครับผมยากสุดแล้วครับผม Dancing by myself ครับเพราะผมอัดแก้ไป2 รอบอะครับผมสำหรับแบบว่าเวอร์ชันของตัวเองนะตอนนั้นคือตอนแรกผมร้องแล้วรู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึงภาษาครับผมก็เลยลองร้องซอฟก็ซอฟไปก็เลยต้องหาตรงกลางที่มันพอดีให้เจอครับผมที่แบบอะไรที่ร้องแล้วฟังสบายหูคนแล้วก็สำเนียงภาษาไทยพอฟังได้ แล้วก็แบบว่าฟีลได้แบบว่ามีความสนุกแต่ก็มีความคูลมีความเท่อยู่ในนั้นก็กว่าจะหาจุดที่มันพอดีได้ก็อัดไปหลายรอบอยู่เหมือนกันครับผมคือผมชอบที่โอเคผมพาพี่ไทม์เนี่ยเขาออกจากเซฟโซนของเขาใช่ไหมครับผมแล้วก็เรามาทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตจริงนะครับผมนอกจากไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานแล้วเนี่ยพี่ไทม์เป็นคนเอาผมออกจากเซฟโซนมานะยังไงบ้างเหรอเขาก็เป็นตัวของเขาแหละครับผมเขาก็ชวนผมไปนู่นไปนี่แล้วก็ชวนผมทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมจะบอกหลายๆอินเทอร์วิวแล้วครับว่าแบบล่าสุดที่ผมแบบว่ากลับมาไทยที่แบบว่ามาพักผ่อนหรือว่าก่อนอัลบั้มออกหรือว่าระหว่างช่วงอัลบั้มเนี่ยผมเหมือนได้ชดเชยชีวิตวัยเด็กไปใช่ไหมครับผมคนที่ทำให้ผมรู้สึกกันได้ก็คือไทม์ไทยแหละครับผมเขาจะพาแบบวันนี้ไปนี่เปล่าวันนี้ไปน้ำเปล่าวันนี้ไปโยนเบียร์ปองวันนี้ดื่มเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เหมือนมีเพื่อนไทยจริงๆครับผมก็แฮปปี้ผมก็เรียกพี่แบบว่าอย่างน้อยก็ respect เขาโตกว่าผมปีนึงก็แบบrespect ไปแต่ว่าพออยู่ไปสักพักนึงผมจะแบบไอ้ถามนี่มันจริงๆผมก็จะแบบมีมาแล้วแบบชอบลืมเรียกพี่อะครับผมประมาณนั้น ใช้คำว่าชดเชยชีวิตวัยเด็กเลย ใช่ครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมมีเพื่อนสนิทตอนแบบว่าตอนอยู่โรงเรียนหรือมหาลัยก็คงเป็นอย่างนี้แหละครับคอนเสิร์ตแล้วผมก็มันจะไม่เหมือนกับรอบที่แล้วครับผมมันจะต่างกันมากๆเลยครับผมการันตีครับมันจะไม่มีแบบแบบแบมที่ไฟลุกแบบจี๊ดจ๊าดอะไรเงี้ยมันจะมีแต่ว่ามันจะไม่ใช่จี๊ดจ๊าดในด้านนั้นนะครับผมในสไตล์นั้นมันจะแบบว่าเหมือนที่พี่ๆคุยกับผมอย่างเงี้ยครับผมแบบว่าตอนที่พี่ๆทุกคนสัมภาษณ์ผมมาเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันต่างกันไหมครับใช่ครับคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละผมจะนำแบมในปัจจุบันเนี่ยให้ดูไม่ใช่แบมที่เพอร์ฟอร์มที่จะเอามันอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อนที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยครับผมไม่อยากให้ทุกคนต้อง question เรื่อง production ของแบมมากครับผมเพราะว่าไม่รู้สิผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผมที่จะแบบต้องมีโปรดักชันที่แบบมันด้อยลงมากว่ารอบที่แล้วผมไม่ยอมครับผมว่ามันยังมีอีกหลายลูกเล่นที่ผมยังไม่ได้ใช้ไปครับผมก็เลยแบบรอบนี้เนี่ยผมว่ามันจะทำลายบาร์อันเก่าที่มีหมดเลยถึงมันจะไม่ต้องจัดที่ราชมังก็ตามครับผมก็เราดูกันแต่ว่าไม่รู้สิผมไม่อยากไปแข่งกับใครครับผมก็แบบถ้าใครมาทำลายของผมได้ก็ยินดีกับเขาครับผมแต่ว่าดูมาแล้วก็ยังไม่มีเลยครับผมเหมือนอวยตัวเองหมั่นไส้ไหม ไม่ป่วยได้ไงเพราะมันเป็นที่ประจักษ์ไงมัน เหรอผมอยากจะบอกอย่างนี้ได้ไหมโอเค
ครั้งหนึ่งต้องมาดู แต่พอมาดูแล้วมันจะมีครั้งที่สองอัลบั้มเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นต้องอธิบายอะไรเลยคนดูก็รู้แล้วว่าคืออะไร แต่เขารู้ถึงดีเทลด้วยครับผมซึ่งเอาจริงผมเริ่มเรียนรู้อันเนี้ยหลังจากที่ผมได้เป็น Ambassador ของ Louis Vuitton นะครับผมหลังจากที่ผมได้ใส่ชุด Louis Vuitton แล้วผมได้เห็นการทำงานของพี่ Pharrell เขากับแบบว่าการดีไซน์เสื้อของเขาอย่างเงี้ยคือถ้าทุกคนดูในกล้องนะครับมันก็จะเหมือนเสื้อวอร์มตัวหนึ่งธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณมาดูของจริงแล้วคุณจะเห็นครับว่ามันไม่ได้เป็นแค่ลายแต่มันเป็นมุกปักทีละอันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นดีเทลหลายๆอย่างครับผมที่แบบถ้าไม่เห็นด้วยตาไม่รู้อะครับผมก็ขอฝากคอนเสิร์ตHometown คอนเสิร์ตด้วยละกันครับผมก็จัดวันที่22พฤศจิกายนนะครับผมกดบัตร23ตุลาคมนี้แล้วนะครับผมก็จะ3ราคาด้วยกันครับไม่วุ่นวายเลยครับผม Benefit เป็น Random ครับผมก็ใครที่อยากมาสนุกกับงานวัดที่เป็นแบบจัดอยากดูเป็นแบบเล่นลิเก ก็อันนี้ไม่ได้หลุดสปอยคืองานวัดก็ต้องมีลิเกใช่ไหมก็คิดว่าผมเป็นการเล่นลิเกให้ทุกคนดูแล้วกันครับผมว่ามันจะเป็นงานแบบว่างานครอบครัวที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแบบว่าคุณแฟนคุณพี่คุณน้องจะพาใครมาก็ได้แล้วก็สามารถมาเอนจอยกับงานนี้ได้ก็ครับผมยังไงฝากด้วยละกันครับผมงานวัดของแบมแบมนะครับผมโฮมทาวน์คอนเสิร์ตฝากด้วยครับขอบคุณมากครับผมได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก